Golly Man United Golly Man United แบมือนิดนึง ทำไมฮะ แบมือนิดนึงนี่แฟนแมนยูตัวจริงครับเข้ามามือเปล่า โอ้โห ไม่เคยคิดว่าจะมีใครกล้าจัดแบบนี้ อารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ชั่ววูบโรนัลโดมาแน่แม็กควายก็ต้องมา โรนลโดเนี่ยเขามาเมืองไทยเขาต้องการเห็นอะไร ลิเวอร์พูลนี่มาเต็มแม็กเลย เต็มแม็ก เต็มตีนคือถ้าเผื่อแบบมากัน3 คน ครับ 5 คนมันก็เหมือนจิ๋มมดนะฮะ แล้วมองไกลๆอย่างนี้ใช่ไหม วันนี้ Amazing เดินหาเรื่องนะครับเรามาอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับนี่คือสถานที่ที่จัดงาน The Match Bangkok Century Cup 2022 นะครับการปะทะแข่งกันระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแน่นอนครับนี่ครับลิเวอร์พูลนะครับนี่คือครั้งแรกในทวีปเอเชียเลยทีเดียวรายการของเรานะครับ Exclusive สุดๆนะครับเรามาพบกับหัวเรือใหญ่นะครับที่จัดงานครั้งนี้กับพี่วินิตเลิศรัตนชัยนะครับ Golly Man United Golly Man United เดี๋ยว ก็ ต่อวันนี้ครับ สวัสดีครับ พี่กำลังแนะนำครั เรา บผม จะมาคุยกับพี่วินิตแล้วทำไม ฮะ อยู่ๆมีเสียงร้องเพลงเชียร์ของแมนยูมาฮะ ก็ศึกแดงเดือดครั้งนี้นะครับจะมีกองเชียร์จากลิเวอร์พูลฝั่งเดียวไม่ได้ อ๋อ ต้องมีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับ อ๋อไปคุยกันด้วยกันเลย กรี ฮะ ดเลือดมานี่คือแบบเซอร์เลยนะเซอร์เล็กเลยนะ อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ฮะ แบมือนิดนึง ทำไมฮะ แบมือนิดนึงนี่แฟนแมนยูตัวจริงครับ นะฮะ เพราะวันนี้เขามา มือเปล่าครับ โอ้โห ก่อนอื่นขออนุญาตเลย ครับ ขอเป็นตัวแทนแฟนลิเวอร์พูล ครับ ตัวแทน แมนยูครับ ครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ ครับ โอ้โหจัดแมตช์ในฝันที่ผมดูบอลมาโอ้โห30 กว่าปีจะ40 ปี ไม่เคยคิดว่าจะมีใครกล้าจัดแบบนี้ อารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์โจม พี่วินิตนี่คือแบบทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เอางี้ดีกว่าสมัยก่อนเราบอกว่ามีแมตช์ ครับ ไม่ต้องปัจจุบันนี่แหละมีแมตช์แดงเดือดคือเราต้องบินไปดู บินไปดูเนี่ยหาตั๋วยากนะ หาตั๋ว หาตั๋วก็ยากกันนะ นี่จัดมาเรียกว่ามาอยู่ที่ราชมังคลาของเราเลยสนามในประเทศไทย ครับ แสดงว่าพูดตรงๆพี่วินิตต้องเป็นคนชอบฟุตบอลมาก ชอบเป็นพื้นฐานหลักอยู่แล้วนะครับคือชอบก็ดูในตั้งแต่ปี 78 78 แล้ว1978 ดูตั้งแต่ตอนอาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ครับ แล้วก็ได้แชมป์ในปีนั้นด้วย ตอนนั้นที่บ้านยังเป็นโทรทัศน์ขาวดำอยู่เลย อ่า นะ78 ดูแล้วก็แบบโอ้โหฟุตบอลโลกมันยิ่งใหญ่มากเลย วันหนึ่งต้องไปให้ได้นะครับเราก็เลยตะเกียกตะกายไปได้จนปี 90 1990 ที่อิตาลี ครับ ที่ซันซิโร่ในพิธีเปิดนะครับอันนั้นก็เป็นครั้งแรกไปดู 3 เกมนะครั สามเกม ใช่ครับปี 94 ก็ไปที่อเมริกา อีกรอบ ผมจำได้ว่าผมดู 22 เกมอะ 22 เกม ใช่ดูทุกวันเลย ดูทุกวัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงรอบชิง ตอนนั้นปีนั้นใครได้นะครับปีนั้น ปีนั้นบราซิลเป็นแชมป์ครับ ไอ้ บักโจอิตาลียิงเหิน ได้ ไปหาข้ามไป นี่ไปดูวัน22 แมตช์ซื้อเหมาเข่งขนาดนี้ ครับ ราคาเท่าไหร่ ผมเป็นแพลตินัมแพ็กเกจนะครับซื้อ ครับ ประมาณสัก4แพ็กเกจเงินไทยตอนนั้นนะครับประมาณสักเกือบ3 ล้าน โอ้ยนี่ไปดูฟุตบอล 3 ล้าน ไม่แต่ว่านี่จุใจเลยนะแล้วทีมรักได้เป็นแชมป์โลกด้วย อันนี้นี่สุดแล้วจริง คุ้มแล้ว มันยิ่งกว่าคุ้มอีกแล้วในฝั่งของสโมสรล่ะ ใช่อยากรู้ครับ ทุกคนอยากรู้ว่าพี่วินิจจัดแบบนี้ไม่ทราบเป็นแฟนทีมอะไรใน พี่วินิตผมดูสัมภาษณ์หลายรายการแล้ว ครับ ยังไม่ตอบสักทียังไม่ฟันธง ทำไม สั ไม่ กที ตอบ ชั่วโมงนี้ผมก็ลิเวอร์พูลนี่นะ เพราะว่าผมชอบระบบทีมสปิริตนะค ครั รับบ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ โค้ช ใช่ครั เจอร์เก้นคล็ บ อป โค้ชแล้วยิ่งแบบมัดใจเราเลยตอนเจอร์เกนครอปให้หมวกผมใบหนึ่ง เฮ้ย ในล็อกเกอร์รูม โอ้ ก็เลยแบบโอเคแบบ ที่เพิ่งล่าสุดที่เพิ่งไปมาเลยใช่ไหม ใช่ครับ โอ้โห ส่วน หรือว่า ลึก คนนอก แมนยูผมก็ยังชอบโรนัลโดอยู่ อ่า ชอบในศักยภาพของเขาวินัย ครับ วินัยของ เขาดูแลตัวเอง ป็นตัว ดี อ มาก ย่างที่ดีมากๆนะครับแล้วก็จริงๆผมก็เตรียมของพิเศษให้กับโรนัลโดด้วยเป็นเป็นอะไรฮะ แฮนด์เมดเป็นแฮนด์เพน เฮ้ย สตาร์ทคู่หนึ่งซึ่งเขาใส่อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวความจริงเมื่อคราวที่แล้วก็ได้เจอกันพอดีเขายังช่วงนั้นบังเอิญ เหมือนเขาจะเจ็บพอดี ลูกเสียลูกไป ใช่เขาเสียลูกพอดี ช่วงเกมนั้นพอดีก็เลยอยู่ในโมเมนต์ที่ ยังไม่อยากเจอใครอ่ะ จะได้ เข้าใจละโอ้โหอ้าวล่ะ
ที่ผ่านมาเขาเคยจัดไหมฮะนอกเกาะอังกฤษเนี่ยมีแดงเดือดแบบนี้บ้างไหมถ้าเท่าที่เราดูสถิติที่เป็นทางการ ครับ นะครับก็เป็นครั้งสำคัญเดียวในที่อเมริกา นะครับมีผู้ชมประมาณเกือบ120,000 คน 120,000 คน ใช่ครับแล้วก็ส่วนอีกเกมบางเกมในยุโรปเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ไอร์แลนด์นะครับแต่ว่าในเอเชียเนี่ยยังไม่เคยมาเลยถือว่าเป็นครั้งแรกของทวีปเอเชีย ใน ของ เอ เรา เชียเลย ที่มาที่ไปมันเป็นยัง ใช่ ไง ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็คิดว่าผมจะไม่ทำ เอ้าทำไมพี่ สุดโต่งทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มีอะไรให้ต้องแบบแก้ไขต้องจัดการเยอะมาก เรื่องกฎหมาย เรื่องระบบ ครับ ระเบียบ เรื่องโปรโตคอลขั้นตอนต่างๆ ของการมาการไปการอยู่การกินการเดินทางผู้เล่นแล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยมากมายไปหมดเลยนะครับ ครับ ที่ผมบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบ ฮะ มันวูบจริงๆใน รูปยังไง จัหวะ ผมอยากรู้ตอน ผมอยากรู้ โมเมนต์ ว่า นะฮะ ครับ มีใครมาทำให้พี่แบบอารมณ์ ใช่ ชั่ววูบได้ขนาด คิด นั้น เองหรือว่ามีคนบิ้วอะไรเงี้ยครับ คือไม่มีใครบิ้วอะฮะก็คืออารมณ์ชั่ววูบที่คุยกับเอเจนต์ว่าเฮ้ยผมอยากทำสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยก่อน นะครับการที่เป็นทีมเดียวทีมใดทีมหนึ่งมาเล่นกับอีกทีมหนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นทีมในระดับเดียวกันเนี่ยเราก็เฉยๆเพราะว่า เราก็ ก็เคย มีมา เกิ บ่อ ด ย แมนยูมาแล้วลิเวอร์พูลก็มาแล้ว มีทุกทีมเลยเชลซีอาร์เซนอลมา เดี๋ยวมาดริดก็มา นะฮะใช่ครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะทีมกับเป็นพบกับโลโก้ทีม ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าทั้งสองทีมมาพบกัน อันนี้เริ่มจากตรงนี้ก่อนเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้ามีโอกาสแบบเนี้ย ครับ เป็นไปได้ไหมเราก็ค่อยๆเริ่มเดิน ค่อยๆเริ่มเจรจา แล้วก็ด้วยต้องขอบคุณโควิดนะครับ ครับ เพราะว่าโควิดทำให้ทั้งสองทีมได้เจอกันบนหน้าจอและเจอเราพร้อมๆกัน อ๋อ ถ้าไม่มีโควิดคือเขาบอกเฮ้ยบินไปเจรจาทีละทีม ใช่ครับ ถูกไหม แล้วก็ทีม แล้วมัน นี้ ก็ เสร็ ต้อง จเนี่ยไปนั่นทีมยามก็กว่า กับ จะ ปู ไป ใส่กระด้ง ใช่เป็นปีก็ไม่เสร็จอะดีแบบเนี้ย ปกติเราดูแลสมมุติเรามีแขกมีเพื่อนมาเที่ยวเมืองไทยนะดูแลคน2คนก็เหนื่อยแล้วนะนี่พี่ต้องดูแลกี่คน ประมาณเกือบ250 คน เอาง่ายๆแค่ แม นี้ น เลย ยูเอ้ย ใช่ครับ ลิเวอร์พูลเอ้ย คือนักเตะและสตาฟ นักเตะ ทั้งสอง สตาฟ ทีมรวมกัน เจ้าหน้าที่ประสานงาน นักเตะในตำนานของเขาเข้ามาด้วย ใช่ ไหม ค ค รั รั บบ แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะนักฟุตบอลกับ ครั ส บ ตาฟนะครับยังมีแขกสำคัญเป็นระดับ global partner ของทั้งสองทีมเดินทางมาด้วย และที่สำคัญคือโอนเนอร์ของแมนเชสเตอร์มาด้วย เกลเซอร์ นักกุลเกลเซอร์มาด้วยก็มันบอกว่าเขาก็ให้ความสำคัญใน ครับ ในบิ๊กเกมแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าแมตช์นี้เต็มที่จริงๆ ถามนิดนึงพี่เวลาพี่ดิวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องมีรีเควสของแบบนักฟุตบอลแบบที่เขาแบบ ตัวดัง เขาก็ต้องมีรีเควสอะไรที่แบบวันนี้อยู่ในรายการ Amazing เดินหาเรื่องมีอะไรที่พี่รู้สึก Amazing ไหมว่าโอ้โหนักเตะคนนี้รีเควสอันนี้เลยเหรอ ก่อนที่จะถึงนักเตะเราเพิ่งได้รับการรีเควสมาจากโอนเนอร์ของแมนยูนะครับ ครับ ว่าเราต้องจัดรถบริการให้ ๆ ตอนนี้เราก็เลยได้เลือกRange Rover รุ่นใหม่ล่าสุดหลังคาต้องมีมูนรูฟด้วยนะครับแล้วก็เป็น full option ครับ อะไรเงี้ยเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่จะต้องดูแล แล้วโรนัลโดอะครับมีรีเควส โอ้โหอันนี้ยิ่งแบบ อยากรู้ สนุกเลย บอกแฟนแมนยู อยากรู้ครับว่าโรนัลโดเนี่ยเขามาเมืองไทยเขาต้องการเห็นอะไร ก็ต้องการตู้เย็นส่วนตัวเขา มีกุญแจล็อกส่วนตัว เพราะว่าสมูทตี้หรือว่าน้ำผลไม้ที่เขาใช้ดื่มเนี่ย ครับ จะต้องเป็นผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็จะต้องปั่นใช้เครื่องปั่นยี่ห้ออะไร มีกำลังวัตต์ในการปั่นเท่าไหร่ เท็กเจอร์ของสมูทตี้เนี่ยได้แค่ไหน เสร็จแล้วใส่แพ็กเกจจิ้งอะไร แล้วก็ต้องใส่ในตู้เย็น แล้วก็มี มีกุญแจล็อก ส่วนตัวของเขา โอ้โห อันนี้แค่คนเดียวนะครับ นี่คนเดียวใช่ ตอนแรกผมคิดว่า กำลังจะบอกว่านี่คนเดียวนะ โรนัลโดจะให้พาไปเที่ยวที่ไหน เปล่าขอตู้เย็น เออ โหหัวสุขภาพ อัน มา นี้ กนะ คือเขาไม่ได้เรื่องมากนะครับ เขาไม่ได้เรื่องมากแต่ว่า อันนั้นก็เป็นวิถีชีวิตปกติของ เป็น เขา วินัยของเขา เป็นวินัยของเขาแล้วก็เป็นการร้องขอที่ระดับแบบเนี้ยเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย ครับ แต่ว่าก็มีรีเควสพิเศษก็คือว่าสิ่งที่เข้ามาเมืองไทยรอบเนี้ยไม่ได้มาแบบมาทัวร์มาโชว์ตัว ครับ แต่ว่าถือว่าเมืองไทยเป็นการเตรียมพร้อมของทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ก็ต้องถือว่ามา pre-season official ที่นี่เลยถูกไหม ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็นักฟุตบอลระดับ first team ครับ มาหมด การเล่นเข้าแคมป์เนี่ยจะ ครับ เข้าแคมป์ในวันที่ 4 กรกฎาคม ครับ นะครับแล้วก็เดินทางมาเมืองไทยประมาณวันที่9 วันที่ เพราะฉะนั้นการซ้อมในเมืองไทยอีก5เซสชั่น ครับ ผมว่าถ้านักเตะใครมิสการซ้อมแบบนี้ผมว่าก็คงไม่มีพร้อมในการเตะเปิดฤดูกาล 9 แน่ ไม่ได้ลงแน่นอน ฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ เพราะ ได้ติดที จะ ม ตอบคำถามว่าตัวจริงมาเปล่า ครับ นักเตะบิ๊กเนมมีใครมาบ้าง ครับ โรนัลโดมาแน่แม็กควายก็ต้องมา แบ็คควาย แต่ยังเล่นตำแหน่งเดิมนะ เอาเจ้าพ่อคอนเทนต์ แม็กควายเล่นตำแหน่งเดิมนะ เซนเตอร์นะฮะ ไม่ได้ไปเล่นศูนย์หน้านะ ไม่ใช่มาเลี้ยงแล้วเข้าไปในกล่องเขตโทษไหม DKR นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ผู้เล่นสำคัญมากันครบทีม ครับ โค้ชคนใหม่มาไหมฮะ โค้ชคนใหม่มาครับ
เทนฮาร์ดเนี่ยนะครับถือว่ามาเป็นการเปิดตัวเขาครั้งแรกในสนามราชมังคลาเพราะฉะนั้นเขาคงยอมไม่ได้ที่จะเสียศูนย์เขาตั้งแต่เกมแรก ถูกต้องครับผม ที่ ก็ เป็นทางการ เดี๋ยวนี่พี่แมนยูพี่บอกแฟนลิเวอร์พูลหน่อย ลิเวอร์พูลนี่มาเต็มแม็กเลย เต็มแม็ก ตัวใหม่ล่าสุดก็มานูเอสครับดีแอสก็มา อุ้ย เต็มตีนเต็มตีนเต็มตีน เต็มตีน เต็มเหนียว ตัวใหม่มา ตัวใหม่แมนยูยังไม่มีเลยครับผม เอานี้ถ้าระหว่างทางนี่เขามีตัวใหม่มา เดยองถ้าสมมติได้เซ็นได้เดยอง ถ้า มา ในระหว่างทางก่อนจะบินเนี่ยตัวใหม่ถ้าเซ็นต้องมาครับ เพราะฉะนั้นอี48 ชั่วโมงข้างหน้าคุณอาจจะได้ตัวใหม่ก็ได้ มันคือ amazing มากครับผมถ้า48ชั่วโมงมาได้นะ แล้วก็ต้องบอกว่านอกจากนักเตะมีความพร้อมแล้ว ครับ สนามก็มีความพร้อมด้วยเช่น ครั กับ นแล้วโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มเลย เนี่ย จัดอะไรบ้างพี่วินิต ที่เห็นเนี่ยเป็นสนามราชมังคลาเป็น ครับ สังเวียนกลางนะครั ครับ บ เราพัฒนาปรับปรุงใหม่เลยในรอบ 20-30 ปี เปลี่ยนหญ้าใหม่เปลี่ยนพื้นใหม่ ฮะต้องเปลี่ยนหญ้าใหม่ด้วยเหรอครับ ใช่ครับเราที่เห็นเนี่ยคือใหม่หมดเลยนะครับหรือสนามใหม่หมดเลยแล้วก็สร้างใหม่ ครับ นะครับวางระบบใหม่ และที่สำคัญอีกอย่าง ครับ นี่เมื่อกี้ถามไปนี่เสียงฟ้าร้องคืน อ่า สมมุติมันโอ้โหอยู่ๆวันนั้นมีฝนเทลงมาทำไง เรามีprotection นะครับ ครับ ก็เป็นmattress หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสื่อขนาดยักษ์แล้วกันนะครับไว้ปูเพื่อรองรับท่านตกปริมาณหนักเกินไปเราปิด ปิดเลย เหมือนในสนามวิมเบิลดันนะ ค ค รั รับ บ แล้วที่ปูพื้นตรงลู่วิ่งเนี่ยครับ เราเตรียมไว้ทำอัศจรรย์เพื่อเข้าไปอยู่ในลิงไซส์สนามฟุตบอลเลย เพิ่มอัศจรรย์เข้าไปอีก วันแข่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอัศจรรย์ทั้งหมดจะเข้าไปชิดขอบสนาม เหมือนพรีเมียร์ลีก แน่น เลยอะแบบชิดขอบสนามอะไรเงี้ยครับ ใช่ และแสดงว่าที่นั่งเนี่ยก็ต้องเพิ่มมากขึ้น ที่นั่งเดิมมีอยู่ 49,000ตอนนี้เราเพิ่มที่นั่งมาได้เป็น 59,000 ที่ครับ หมื่นที่ โอ้ โห แล้วยังไม่พอ ครับ อันนี้ในส่วนที่เราเห็น ฮะ สนามที่นั่งในส่วนของล็อกเกอร์รูม ครับ เป็นยังไงครับพี่ โอ้ก็ต้องทำใหม่หมดนะครับ ล็อกเกอร์รูมพี่ต้องเป็นเนรมิตอะไร รูปร่างหน้าตาอื่นๆ หรือว่า ครับ ความสมบูรณ์ของเขาอะเขาก็ต้องการให้สมบูรณ์แบบที่เหมือนอยู่ในประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าล็อกเกอร์รูมเขาเปิดเข้าไปก็คือเป็นของใครของมันเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโลโก้อยู่ตรงนั้นเลย ถูกต้องครับถูกต้องครับ แล้วนี่ นี่จอ นั่งอยู่ LED เนี่ เนี่ย ยฮะ เต๋าชี้อยู่เนี่ย เนี่ คื ย อ ค อะไร รับ นะ นี่คือแบบผมมาเคยมาราชมังหลายรอบ อัน แล้ว นี้คือสนาม ไม่เคยเห็นเลย สองทีมก็ไม่ได้รีเควส ครั แต่ บ ผมก็อารมณ์ชั่ววูบเองอะนะครับก็เราคิดว่าเราจะ make over ราชมังคลาให้ยังไง ครับ ให้สวยงามที่สุดยังไง อ่า ให้เป็นไปอย่างที่ Dream Soccer Stadium แบบที่ต่างประเทศเขามีสนามใหม่ๆ อย่างสเปอร์ ครับ ตูริน ครับ สนามในซานซิโรหรือว่าอื่นๆ ทั้งหลายแหล่เนี่ย ครับ เราไม่เคยมีสนามแบบนี้ เราไปดูแชมเปี้ยนลีกเราไปดูอะไรเนี่ยผมว่าฟุตบอลสเตเดียมเขาเนี่ยโอ้โหไปแล้วมันตื่นตาตื่นใจมาก ใช่ เมืองไทยไม่มีอะครับ ครับ เพราะเราก็เลยต้องใส่มัลติมีเดียเอง อ่า เพราะว่าผมก็เป็นอาชีพทำคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ครับ ทำโชว์ก็ยอมไม่ได้กับเรื่องพวกนี้เราก็เลยคิดว่ารูปร่างหน้าตาแพคเกจจิ้งมันก็น่าจะทำให้ตื่นตาตื่นใจขึ้น แล้วจอ อันเนี้ยสกอร์บอร์ดเนี้ย สกอร์บอร์ดเดิมใช่ไหม ครับ อันนี้ก็หลายสิบปีแล้วครับ ใช่ ไม่ได้100% เข้าใจ ก็ พี่วินิตก็จะทำใหม่ ผมทำใหม่ผมทำตรงนั้นฮะจอขาวๆที่เป็น ตรงนั้นอ่ะ นั่นนะครับคือจอขนาด25 เมตรคูณ โอ้ 18 โห เมตรใหญ่ที่สุดแหละ เพราะตรงนี้ ขึ้นจอใหม่ ทำอะไรลำบากแล้วทำใหม่เลยดีกว่า ตรงนั้นเป็นแค่เห็นสกอร์บอร์ดเฉย เดี๋ยวผมต้องไปดูบัตรผมเองเพิ่นซื้อบัตรมาไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหน พี่จะมีจออันนี้ ถ้าพี่มีจอเนี้ยผมนั่งแถวๆเนี้ยผมแฮปปี้นะ ๆทุกคน ถูกป่ะเพราะ ดูตรงไหนก็ได้ดูตรงไหนก็แฮปปี้หมด ใช่ นี่แสงสีเสียงแล้วพี่ เสียงก็สุดตีนนะฮะสุดตีนนะฮะ เอ้ยต้องพูดคำนี้ เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ ใช่เพราะว่า สุดตีนขนาดไหนครับพี่ ยัง ช่ ไง วย ครับ อธิบายนิดนึง คือผมว่าก็สันดานเสียคือว่าจะทำอะไรแล้วมันก็ต้องเต็มเหนี่ยวอ่ะโดยเฉพาะยิ่งเรามีopening live show ด้วย แจ็คสันหวัง แจ็คสันหวังที่มาอี ครั ก บ นี่ก็เป็นเรื่องของการเติมเต็มสิ่งที่ผมว่าแฟนฟุตบอลในเมืองไทยคาดไม่ถึงว่าผมจะทำมันก็อยู่ในแผนตั้งแต่เริ่มต้นว่ารวมถึงอยู่ในบัดเจ็ตที่จะทำด้วยนะครับว่าเราจะมีบิ๊กโชว์จะเป็นฮาล์ฟไทม์โชว์ได้หรือไม่ ครับ หรือว่าเป็น opening ceremony ดี ครับ ในที่สุดเราก็คิดว่าเราน่าจะทำในช่วง opening live ดีกว่า เพราะว่าการเตรียมตัวเนี่ยสามารถจัดได้เข้มข้นมากกว่า ครับ เพราะว่าในช่วงพักเบรกมันทำได้แค่15 แป๊บ นา เดียว ที ใช่ นะครับ แต่แค่แจ็คสันหวังมาเนี่ยก็เซอร์ไพรส์แล้วนะครับ ครับ ได้ข่าวว่าแดนเซอร์มากี่คนนะครับ ออกมาทั้งของเขาเอง12บวกเราอีก50 62 คน ประมาณนี้ครับคือถ้าเผื่อแบบมากัน3คน ครับ 5คนมันก็เหมือนจิ๋มมดนะฮะ แล้วมองไกลๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะสนามฟุตบอลมันใหญ่อะ มันก็ต้องแบบ มาเต็ม ไม่ได้ว่าแค่มาโชว์แก้บนนะฮะแต่ว่าการโชว์1ชั่วโมงเต็มถือว่าเป็นฟูลโชว์ ครับ เราสตาร์ทตั้งแต่6โมงเย็นแล้วถึง1ทุ่ม โอ้ 1ชั่วโมงเต็มนะครับ เต็ม เอ้า ที่เล ไม่ ย ได้มาลงแค่2-3 เพลง ย้ำว่า1ชั่วโมงเต็ม6โมงเย็น
ผมฟังจากพี่วินิตมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาบัตรสูงสุด 25,000 บาทเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะกับสิ่งที่คุณจะได้รับจากประสบการณ์ในการมาดู The Match ครั้งนี้ตั้งแต่แรกมีคนถามเหมือนกันว่า ครับ บัตรราคาเนี้ย 5,000 บาทเริ่มต้น 25,000แล้วมันคุ้มไหมมันอะไรไหมจริงๆอ่ะแค่ดูทีมเดียว2ทีมก็คุ้มแล้วอะ ใช่ แล้วก็มันไม่ได้เป็นการแค่เราดูกันเอง 59,000 คนนะครับ หรือว่าไปดูในโรงภาพยนตร์อย่างเดียว ครับ นะครับเกมเนี้ยจะถูกถ่ายทอดโดย IMG ที่จะไปสู่ประมาณเกือบ100ประเทศทั่วโลกด้วยมันก็เลยทำให้คิดว่างานเนี้ยมันเป็นการยืนยัน ถ่ายทอดสด วด เยอะ ใน มาก ความยิ่งใหญ่ 100ประเทศครับ ฟังมาขนาดนี้บอกท่านผู้ชมเลยครับว่าโอ้โหซื้อบัตรนะครับคุ้มค่ามากใครยังไม่ซื้อรีบไปซื้อได้เลย ซื้อที่ไหนยังไงครับพี่ ไทยทิเก็ตเมเจอร์ ครับ เราได้โควต้ากลับมาของ ต่าง ส ประ โม เทศ สร ใช่ไหม แล้วก็ต่างประเทศที่กลับมา ครับ ใส่เป็นในระบบใหม่น่าจะสัก 7-8,000 ใบเท่านั้นเองครับ อุ้ย สุดท้ายแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว นิดเดียวเท่านั้นเลยแล้วนี่ได้ฟังจากปากพี่วินิตกับ ครับ เห็นในสิ่งที่เรากำลังเห็นแบบเนี้ย ครับ ผมบอกเลยเท่าไหนก็คุ้มบัตรตรงไหนก็คุ้ม ต่างประเทศล่าสุดนะครับผมไปดูแชมเปี้ยนลีกรอบ ครับ ชิง ครับ ที่ปารีสนะครั ครับ บ หน้าตั๋วนะครับหน้าตั๋วใบประมาณ700 ยูโร 700 ยูโรก็ประมาณสัก 20,000 กว่าบาท ประมาณ 20,000 กว่าบาท 20,000 นะครับหน้าตั๋ว เอาหน้าตัว แคท2ด้วยนะครับ ครับ แต่ว่า Black Ticket ตั๋วในตลาดมืด อ่า ใบละ 300,000 ใบละ 300,000นะครับวันนั้นน่ะผมมีอยู่2ใบ กำลังคิดนึงกูขายใบดีกว่าไหมกูขายไม่ดูดีกว่าไหม แฮปปี้กว่า เกือบนะ เกือบแล้ว วันนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนขอบคุณพี่วินิตแล้วก็ ขอบคุณ เป็น มาก กำลังใจให้กับโปรเจกต์ใหม่ๆที่เมื่อกี้พี่วินิต ที่มอบความสุขให้ แง้ กับ มๆมาแล้ว ฟนๆฟุตบอล นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ และตอนนี้นี่เต๋าเรายืนกัน ครับ อยู่นี่เรียกว่าลิงไซต์ติดขอบสนามเล ติด ย ขอบสนามครับ ต้องบอกเลยราชมังคลาวันนี้ ครับ เปลี่ยนไปมากๆเลย เรายืนกันตรงนี้นี่ทำไมแบ่งเขตอย่างนี้ครับ คือว่าเราจะแบ่งสแตนฮะ สแตนเขาจะแบ่งเลยนะครับโซนแมนยูโซนลิเวอร์พูลนะฮะเขาจะแบ่งครึ่งกันเลยนะครับ คือตั้งแต่ที่เรายืนตรงเนี้ยฝั่ง ใช่ นี้ ครับ จนไปถึงเนี่ยมาครึ่งหนึงข้างหลังเราเนี่ย ไม่แมนยูก็ฝั่งหนึงไม่ก็ลิเวอร์พูล เนี่ย ครับ ฝั่งนี้คือแมนยู เอาถูกแล้วเหรอ ถูกแล้วแล้วฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่ค ครั รับบ ตั้งแต่ครึ่งหนึงนี้วนไปรอบจนข้างหลังผมนี้คือฝั่งของ ลิเวอร์พูล นี่ โอ้ครับ ปกติฝั่ง ครับผม เนี้ยไม่มีเก้าอี้นะปกติ แต่ ครับ นี่พี่วินิตจัดเก้าอี้มาเรียงกันอย่างนี้เลยครับ เนรมิตขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็พื้นที่เรายืนอยู่เนี้ยเดี๋ยวเขาจะยกสแตนมาอีกใช่ไหมพี่เอก ถูกมาใกล้ๆเลยมาเรีย ติด ก อ ว่า ย่างนี้เลยนะ ถ้าใครนั่งตรงนี้ก็คือนักฟุตบอลอาจจะเหงื่อกระเด็นใส่ได้ โอ้โหเหงื่อโรนลโดโดนหน้าโอ้โหอย่างนี้เลย แล้วจะขอโทษให้ดูหญ้าครับ นี่ครับย่า อันนี้มาตรฐานพรีเมียร์เลยนะต้องบอกว่าแบบนี้เลยโอ้โหเอาล่ะแข่งกันอย่างนี้ ครับผม ทายสกอร์กันหน่อยไหม ผมอยากให้มีสกอร์ในสนาม อยากจะได้แบบแฟนบอลจะได้แบบมีแบบเสียงเฮ ใช่ผมไม่อยากให้มีทั้งสองทีม ใช่ มันจะได้เฮ แต่อยากให้ยิงเยอะ เอาเท่าไหร่ดิ ๆ 2-2 แล้วกัน อ๋อ2-2 2-2โรนลโดลูกหนึ่งซาร่าลูกหนึ่งนูนเยสลูกหนึ่งแล้วก็แม็กควายลูกหนึ่ง แม็กควายนี่ยิงให้ผมหรือยิงให้ใคร ยิงเข้าประตูตัวเอง เอาล่ะความรู้สึกเรียกว่าเด็กผีซีซั่นที่ผ่านมาช่วงนี้เป็นไง ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเล่น Facebook เท่าไหร่ ใช่ก็จะเงียบๆนิดนึงก็จะแบบคนมาแซวก็จะบอกเอ้ยเชียร์แมนแมนซี่ ไม่ ซิตี้อะไรเงี้ ไม่ ย ก็ต้องบอกว่าจากคนที่เคยประสบการณ์มาแล้วนะฮะ ครั อบ ย่างลิเวอร์พูลเราก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นทำใจ ครับ นิดนึงเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใช่ฮะ แป๊บๆเดี๋ยวมันก็10 ปี20 ปีเดี๋ยวก็ได้แชมป์ นี่10 ปีแล้วครับ จะ10 ปีแล้วนี่ ใช่หรือ20 ปี อันนี้ก็เหมือนกัน ยังไงครับ เชียร์มา30 ปีกว่าจะได้อัน อ๋อมันเป็นวัฏจักรอย่างนี้ คล้ายๆกันเข้าใจเลยถึงบอกว่าเข้าใจอารมณ์เด็กผีตอนนี้ ครับ เอาหน่ะแต่ก็สนุก ครับ กัน แล้วก็ต้องอยากจะเชิญชวนทุกๆคน ใช่ มา ครับ ดูฟุตบอล ดูครับ แมตช์นี้ด้วยกันนะครับกับ ใช่ The Match นะครับ Bangkok Century Cup 2022 ครับ เต๋ามาแน่ผมก็มาแน่ ใช่ เหมือนกัน ครับ เพราะฉะนั้น ครับ วันนี้อยากให้เห็นถึงความตั้งใจของพี่วินิตนะครับแล้วก็เรียกว่าอยากจะจัดเรียกว่าแมตช์แบบนี้ once in a lifetime เลยครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ถูก ผม ต้อง อยากให้ทุกคนนะครับเชิญชวนกันมาดูกันเลยนะครับ ใช่ครับ โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากให้เกียรติ ยินดี มาม าก กครับยินดี เรียกว่า าก เป็นเด็กผีกับเด็กโหง ใช่ครับ เชียร์กันด้วยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ถูกต้องครับ นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับรายการ Amazing เดินหาเรื่องนะครับ EP ต่อไปจะไปหาเรื่องอะไรมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ติดตามกันนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับของ Sense Entertainment ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ดูบอลมันสนุกไปอีกแบบเอาดูบอล ใช่ ที่บ้านกับดูบอลสนาม แน่นอนที่สนามคือแบบ มันได้บรรยากาศนะ โอ้จังหวะเฮนะ แล้วก็ได้ยินเสียงบอลแบบตุบตับตุบตับ อ้าว ตุบตับ แล้วคราวนี้ไม่มี VAR ด้วยไม่มีเฮเกอร์ ใช่ ถูกป่ะ VAR เนี่ยทำให้เราเฮเกอร์มาหลายทีแล้วนะ อยู่บ้านก็เฮเกอร์ VAR นี่ยังตัวดีเลยอะหลังๆดูบอลยิงเข้า ลิเวอร์พูล ไม่ยิงเข้าต้องทำหน้าอย่างนี้ก่อน
เมื่อกี้มันล้ำหน้าปะวะหรือมันมีอะไรปะวะ ลิเวอร์พูลโดนบ่อยโรนัลโด เย้